เมื่อเช้าหลวงพ่อไปเดินข้างหน้าเห็นพวกเราดูดีนะแต่ละคนนะดูมีพัฒนาการมีน้อยคนนะที่ว่ายังจับหลักไม่ได้ยังจับหลักไม่ได้ก็ไม่แปลกนะไปดู YouTube ที่หลวงพ่อเทศดูเรื่อยๆเดี๋ยวก็จับหลักได้ไม่ยากเวลาหลวงพ่อไปต่างจังหวัดไปอะไรไปเห็นชาวบ้านนะเห็นคนบางทีเจอตามร้านอาหารเจอตามปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยเห็นแล้วก็รู้แล้วว่าเขาดู YouTube ที่หลวงพ่อเทศคือพอฟังธรรมะฟังสม่ำเสมอแล้วก็เอามาปฏิบัติคอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจเบื้องต้นก็ถือศีล 5ไว้แล้วก็รู้สึกตัวไว้ไม่นานจิตมันจะตื่นขึ้นมาตั้งมั่นฝึกไปเรื่อยๆพอจิตตั้งมั่นแล้วก็ฝึกของเราเรื่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวก็ล้มไปอีกในส่วนมันก็ตั้งขึ้นมาได้ทรงตัวเด่นดวงอยู่มีกำลังจิตมันมีกำลังแล้วมันมีสมาธิที่ถูกต้องแล้วก็มากพอมันก็พร้อมจะเจริญปัญญาการเจริญปัญญาไม่ใช่การคิดนึกปรุงแต่งเอานะแต่เป็นการเห็นสภาวะธรรมเบื้องต้นก็เห็นสภาวะเห็นรูปธรรมมันเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่นะแยกออกจากจิตจิตเป็นคนรู้คนดูรูปธรรมเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตตั้งมั่นอยู่นะพอสติระลึกรู้นามธรรมเช่นความสุขความทุกข์กุศลอกุศลนะมันจะเห็นนะความสุขความทุกข์มันก็อันหนึ่งจิตก็เป็นอีกอันหนึ่งกุศลอกุศลก็เป็นอย่างหนึ่งจิตก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแยกออกจากกันเนี่ยพอจิตเราตั้งมั่นนะแล้วก็ค่อยๆดูไปแยกขันธ์ไปมันแยกได้ง่ายไม่ได้เจตนาจะแยกนะแค่รู้สึกเอาก็เห็นแล้วว่ากายกับจิตคนละอันสุขทุกข์กับจิตคนละอันดีชั่วกับจิตเป็นคนละอันตรงนี้มันเป็นการเจริญปัญญาในขั้นต้นนะแล้วถัดจากนั้นก็จะขึ้นวิปัสสนาได้ตรงที่สติเราเห็นสภาวะของรูปธรรมของนามธรรมนะมีจิตเป็นคนเห็นนะขันธ์มันแยกได้เป็นการเจริญปัญญาขั้นต้นแยกรูปแยกนามแล้วต่อมามันจะเห็นนะถ้าจิตเราตั้งมั่นอยู่นะสติระลึกรู้กายมันจะรู้สึกนะร่างกายเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันรู้สึกไม่ใช่มันคิดนะไม่ใช่คิดว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราแต่มันรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่ตัวเราถ้าจิตเราตั้งมั่นพอนะสติระลึกรู้เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์ความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์เราก็จะเห็นว่าเวทนานะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันความสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความทุกข์ความเฉยเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกันตรงที่เห็นว่าเกิดแล้วดับไปนะเรียกว่าเห็นอนิจจังมันจะเกิดหรือมันจะดับนะเราสั่งไม่ได้อันนั้นเรียกว่าเราเห็นอนัตตาตรงที่เราสามารถเห็นรูปธรรมร่างกายนี้เป็นไตรลักษณ์นะเราก็ขึ้นวิปัสสนาแล้วตรงที่เราสามารถเห็นได้ว่าสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเราก็ขึ้นวิปัสสนาแล้วนะตรงที่เห็น
กุศลอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้นอย่างความโกรธเกิดขึ้นนะเราก็เห็นมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้นเราขึ้นวิปัสสนาแล้วลำพังเห็นตัวสภาวะธรรมนะก็เป็นปัญญาขั้นต้นยังไม่ได้ขึ้นวิปัสสนาจะขึ้นวิปัสสนาต่อเมื่อเห็นความจริงของสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมเราจะเห็นได้นะจิตเราต้องมีกำลังนะที่หลวงพ่อจำชี้จำชัยพวกเรานะสังเกตให้ดีเถอะสิ่งที่หลวงพ่อสอนเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึกจิตให้มีกำลังนะในเบื้องต้นจิตเรามีกำลังมันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วนะขั้นต่อไปก็คือเดินปัญญาปัญญามีสองระดับปัญญาเบื้องต้นแยกรูปแยกนามไปแล้วปัญญาชั้นสูงเป็นวิปัสสนานะเดินวิปัสสนาคือเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมที่จริงมีปัญญาอีกชนิดหนึ่งนะคือโลกุตระปัญญาเห็นอริยสัจนะเห็นอริยสัจตัวโลกุตระปัญญาถ้าตัววิปัสสนาปัญญานะก็จะเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามอันนี้ถ้าถึงเห็นอริยสัจถึงโลกุตระนั้นจะเห็นอริยสัจปัญญารู้อริยสัจการรู้อริยสัจนั้นก็คือรู้ทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ก็คือรูปนามนะทีแรกเวลาเกิดอริยมรรคต้นๆนะโลกุตระปัญญายังไม่แก่กล้านะก็มีหลายระดับนะโลกุตระปัญญาเบื้องต้นมันจะเห็นว่ารูปธรรมนามธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตัวเรานะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเห็นไม่ใช่คิดนะเบื้องปลายก็ลึกลงไปอีกรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่ว่าไม่ใช่ตัวเรานั้นนะแล้วมันเป็นตัวอะไรมันเป็นตัวทุกข์นะรูปนี้คือทุกข์นามธรรมนี้คือทุกข์ตรงที่เห็นแจ้งว่ารูปเป็นตัวทุกข์นะเราจะได้ธรรมะขั้นกลางคือได้พระอนาคามีเป็นปัญญาขั้นกลางเห็นว่ารูปเป็นตัวทุกข์ไอ้ตรงที่เห็นรูปไม่เที่ยงเนี่ยเห็นมาตั้งแต่เป็นโสดาแล้วรูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะแต่ว่ามันไม่แจ้งหรอกว่ามันทุกข์จริงๆมันเห็นทุกข์จริงๆนะตัวกายเนี่ยทุกข์จริงๆจิตมันก็ปล่อยวางกายก็ปล่อยวางตาหูจมูกลิ้นกายปล่อยวางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะความยินดีความยินร้ายในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอะไรนะไม่มีนะอันนั้นเป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามีภาวนาต่อไปนะการปฏิบัติมันจะบีบวงเข้ามาที่จิตนะถ้าสังเกตให้ดีนะเราเริ่มต้นมาจากจิตแล้วลงท้ายมันลงที่จิตเริ่มต้นนะเราฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูให้ได้นะด้วยบทเรียนชื่อจิตสิกขาจิตทรงได้สมาธิที่ถูกต้องแล้วก็เดินปัญญาไปตามลำดับนะเมื่อปัญญาขั้นต้นก็เห็นว่าตัวเราไม่มีหรอกมีแต่รูปธรรมนามธรรมแต่ตัวเราไม่มีพอปัญญาขั้นกลางระดับพระอนาคามีเห็นว่าไอ้สิ่งที่มีนะคือตัวรูปธรรมนั้นที่ว่ามีนะแต่ทั้งมีแต่ไม่ใช่เรานะที่จริงแล้วมันเป็นตัวอะไรมันไม่ใช่ตัวเรามันเป็นตัวทุกข์นะอันนี้เป็นปัญญาระดับกลางจิตที่ว่างพอเห็นทุกข์นะก็ละสมุทัยละความอยากละความยึดถือจิตก็ปล่อยวางรูปวางกายการปฏิบัติจะบีบวงเข้ามาที่จิตนะแต่เดิมในขั้นแรกเราเห็นว่าจิตไม่ใช่ตัวเราในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะมาเห็นนะ
จิตที่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เรามันเป็นอะไรมันเป็นตัวทุกข์นะพอเห็นแจ้งว่าจิตเป็นตัวทุกข์จิตก็ปล่อยวางจิตได้การมองเห็นจิตเป็นตัวทุกข์นั้นมองได้3 นัยยะ 3 แบบมันทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับอย่าไปคิดว่าจิตเป็นอมตะนะจิตทุกชนิดเกิดแล้วดับเนี่ยมันไม่เที่ยงจิตทุกชนิดที่เกิดขึ้นมานั้นถูกบีบคั้นให้ดับไปเรียกว่าทุกขตาทุกขังนะจิตทุกชนิดนะจะเกิดขึ้นตั้งอยู่หรือดับไปเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ตามที่เราสั่งนะนั่นเป็นอนัตตาเป็นอนัตตาเห็นมุมใดมุมหนึ่งจิตก็ปล่อยวางจิตได้ตรงที่เห็นจิตมันเป็นอนิจจังนะแล้วบรรลุพระอรหันต์ขึ้นมาเรียกว่าอนิมิตตวิโมกข์ไม่มีเครื่องหมายเพราะทุกอย่างเกิดแล้วดับถ้าเห็นว่าจิตเป็นทุกข์แล้วปล่อยวางจิตได้เป็นอปนิหิตตวิโมกข์นะถ้าเห็นจิตเป็นอนัตตาแล้วปล่อยวางได้เรียกว่าสุญญตวิโมกข์ปล่อยแล้วก็เหมือนกันหมดลีลาอาการนะมุมมองที่รู้เข้าใจนะจนกระทั่งเห็นว่าตัวจิตเป็นตัวทุกข์นะบางท่านเห็นว่าทุกข์เพราะไม่เที่ยงบางท่านเห็นทุกข์เห็นว่าจิตเป็นทุกข์เพราะมันถูกบีบคั้นนะบางท่านเห็นว่ามันเป็นทุกข์เพราะว่าเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ก็ปล่อยวางนะเหมือนกันวางแล้วก็เหมือนกันนะเข้าสู่สภาวะอันเดียวกันตรงที่จิตเห็นจิตเป็นทุกข์นะทุกขตานะตัวเนี้ยถ้าเราไม่ทรงฌานเราไม่เห็นหรอกเพราะจิตอย่างพวกเรานะวอกแวกวอกแวกแล้วจิตมันเกิดดับรวดเร็วมากมันเกิดขึ้นมานะเราไม่เห็นว่ามันถูกบีบคั้นให้แตกสลายลงไปแต่ถ้าจิตทรงฌานนะจิตก็เกิดทียิบเหมือนกับจิตปกตินี่แหละแต่มันเกิดในลักษณะซ้ำๆกันอย่างจิตในปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งแล้วพอดวงนี้ดับไปดวงใหม่เกิดขึ้นมาก็เป็นลักษณะเดิมอีกนะดวงถัดไปก็เกิดมาในลักษณะเดิมนี่แหละงั้นเวลาจิตมันทรงฌานนะมันจะเกิดฌานจิตแต่ละชั้นนั้นเกิดซ้ำๆจำนวนมากนะอย่างของเราจิตมันวอกแวกนะเดี๋ยวเป็นจิตทางตาเป็นทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สารพัดจิตเลยเพราะงั้นจิตแต่ละดวงนะสั้นนิดเดียวอยู่แล้วนะเราไม่สามารถเห็นว่ามันถูกบีบคั้นได้แต่คนซึ่งทรงฌานมีฌานจิตมันจะเกิดจิตลักษณะเดิมเนี่ยซ้ำๆจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนนะเพราะฉะนั้นเวลาจิตมันทรงอยู่อย่างนั้นนานๆนะปัญญามันแทงทะลุลงไปโอ้จิตดวงนี้นะที่จริงไม่ใช่ดวงเนี้ยจิตกลุ่มเนี้ยนะมันกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายไปอย่างจิตในปฐมฌานเกิดเป็นแสนดวงเป็นล้านดวงรวมกันอยู่นะเป็นจิตชนิดเดียวกันกำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายนะเนี่ยมันเห็นทุกขตาเห็นความเป็นทุกข์ของจิตนะหรือเราภาวนานะจิตมันมีแต่ความสุขจิตผู้รู้นะมันมีความสุขบางทีมีความสุขอย่างหยาบก็คือมีความรู้สึกสุขเรียกโสมนัสบางทีมีความสุขอย่างละเอียดเป็นอุเบกขานะเนี่ยมันมีความสุขแล้วอยู่ๆภาวนาไปนะตรงสติสมาธิปัญญาเราเพียงพอแก่รอบแล้วอยู่ๆจิตผู้รู้ที่มีความสุขนั้นพลิกตัวทีเดียวนั้นกลายเป็นบรมทุกข์ไม่ใช่บรมสุขอีกต่อไปแล้วคนที่จะมีลีลาการอย่างนี้นะเป็นพวกที่ได้ฌานนะ
ถ้าเราไม่ได้ฌานจะไม่เห็นอันเนี้ยมันจะไปเห็นอนิจจังนะจิตเกิดดับตัวผู้รู้เองก็เกิดดับหรือเห็นอนัตตาพวกที่ปัญญาแก่กล้านะก็จะเห็นอนัตตานะพวกมีความเพียรมีศรัทธามีอะไรพวกนี้ก็จะเห็นอนิจจังง่ายนะแต่คนที่จะเห็นจิตเป็นทุกข์เป็นทุกขตานะต้องเป็นคนทรงฌานไม่งั้นไม่เห็นหรอกดูไม่ทันลีลาอาการนะแตกต่างกันนะเริ่มต้นให้มีจิตตั้งมั่นให้ได้ก่อนรู้เนื้อรู้ตัวไปนะพอเราผ่านด่านที่สำคัญที่สุดนี้ได้นะที่เหลือไม่ค่อยยากแล้วมันยากจนบทที่หนึ่งนั่นแหละบทที่หนึ่งไม่ผ่านนะไปขึ้นบทที่สองที่สามเนี่ยไปไม่รอดอย่างตอนหลวงพ่อภาวนาพอเข้าใจหลักแล้วหลวงปู่ดูลรับรองนะว่าช่วยตัวเองได้หลวงพ่อออกไปดูการปฏิบัติแนวทางนั้นแนวทางนี้เที่ยวตะเวนดูไปเรื่อยๆก็พบว่าบางที่เขาบอกเจริญวิปัสสนาแต่จิตไม่ได้มีคุณภาพนะจิตไม่มีกำลังไม่ได้ตั้งมั่นไม่มีสัมมาสมาธิที่เพียงพอมันก็ได้แต่คิดเรื่องวิปัสสนาไม่ใช่การเดินวิปัสสนาจริงนะหรือบางคนบางที่เขาไม่เอาสมาธิเลยนะคิดอย่างเดียวเลยร่างกายนี้ไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาคิดไปแล้วแหมสบายใจนะใจโล่งขึ้นมานะแล้วบอกว่าเนี่ยได้ดีแล้วได้มรรคได้ผลอะไรนะมันจะไม่ได้ล้างกิเลสเลยนะมันได้แต่คิดเอาความคิดนะถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธิกำกับนะมันคือความฟุ้งซ่านนะถ้าเราคิดโดยมีสติมีสมาธิกำกับอยู่นะมันถึงจะเกิดปัญญาเพราะงั้นเราถึงต้องฝึกนะฝึกให้เกิดสติฝึกให้เกิดสมาธิสองตัวนี้เป็นเครื่องมือสำคัญนะการฝึกให้เกิดสติฝึกให้เกิดสมาธิวิธีฝึกให้เกิดสตินะหัดรู้รูปธรรมหรือนามธรรมคือสภาวะธรรมอันใดอันหนึ่งก่อนในเบื้องต้นรู้บ่อยๆรู้เนืองๆอย่างหลวงพ่อนะหลวงปู่ให้ดูจิตหลวงพ่อก็ดูจิตสิ่งที่เกิดกับจิตหลวงพ่อบ่อยที่สุดนะคือโทสะหงุดหงิดรำคาญอะไรเงี้ยนะเกิดบ่อยเพราะหลวงพ่อเป็นพวกโทสะจริตหลวงพ่อก็เห็นนะโทสะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปกระทบอารมณ์ครั้งใหม่เกิดโทสะอีกแล้วเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยการที่เราคอยระลึกรู้สภาวะธรรมอันใดอันหนึ่งที่เกิดบ่อยๆอย่างต่อเนื่องยาวนานนั้นต่อไปจิตมันจำสภาวะอันนั้นได้อย่างหลวงพ่อเห็นสภาวะความโกรธเงี้ยมันผุดขึ้นมาจากกลางอกน้ำร้อนขึ้นมาเลยถ้าโกรธนิดหน่อยก็อยู่ที่หน้าอกโกรธมากขึ้นก็ขึ้นมาอยู่ที่หน้าโกรธมากนะทะลุหัวออกไปเลยนะความโกรธพุ่งทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยเฝ้ารู้เห็นอาการของความโกรธต่อไปพอจิตมันโกรธนะจิตมันจำสภาวะของความโกรธได้แล้วความโกรธมันมีลักษณะเป็นไฟร้อนแรงนะทำลายล้างผลาญมีลักษณะที่จะผลักทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าให้กระเด็นออกไปให้หมดนะไม่พอใจสภาวะหรืออารมณ์ที่มีที่เป็นอยู่นะเนี่ยลักษณะของความโกรธนะทำลายล้างผลาญนี่พอเราเห็นความโกรธผุดขึ้นเป็นระยะเห็นบ่อยๆจิตมันจำความโกรธได้เฮ้ยความโกรธเป็นอย่างนี้เองนะพอความโกรธผุดขึ้นมาสติจะเกิดเองสติเป็นตัวรู้ทันพอความโกรธผุดปุ๊บรู้ปั๊บผุดปุ๊บรู้ปั๊บนะฝึกไปเรื่อยๆพอทีแรกได้สภาวะหนึ่งรู้สภาวะนั้นได้แม่นยำแล้วก็สติเกิด
ต่อไปการรู้สภาวะอื่นแล้วเกิดสติก็ไม่ยากแล้วพอหลวงพ่อเห็นความโกรธเกิดเรารู้นะเรียกมีสติต่อมาเห็นความโลภเกิดความรักเกิดความใคร่เกิดอะไรนะมันก็เกิดลักษณะเดียวกันนะมันผุดขึ้นมาจากกลางอกเรานี่แหละเหมือนกันเลยกิเลสแต่ละตัวนะผุดขึ้นมาแล้วก็ทำงานเพียงแต่แค่ทำงานแตกต่างกันถ้าเป็นโทสะนะผุดขึ้นมาแล้วมีหน้าที่ผลักอารมณ์ออกไปถ้าเป็นราคะผุดขึ้นมาก็จะดึงอารมณ์เข้ามาถ้าเป็นโมหะก็จับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนนะแต่ว่าอาการที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนกันแหละมันผุดขึ้นมานะนี่พอเราเคยเห็นโทสะผุดนะต่อไปราคะผุดเราก็เห็นโมหะผุดเราก็เห็นความสุขผุดขึ้นเราก็เห็นความทุกข์ผุดขึ้นเราก็เห็นสุดท้ายก็คือเห็นสภาวะได้ทั้งหมดแหละนะสภาวะใดๆเกิดขึ้นก็รู้ได้ทั้งหมดนะนี่เรียกว่าเราได้สตินะต้องฝึกนะอยู่ๆไม่เกิดหรอกของฟรีไม่มีของฟลุกไม่มีบังเอิญไม่มีต้องฝึกนี่บางคนฝึกง่ายเพราะเขาเคยฝึกมาแต่ชาติก่อนๆนะเคยหัดเจริญสติเพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานนะเราจะมีคำอยู่คำหนึ่งคือคำว่าเนืองๆเห็นกายในกายเนืองๆนะเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆเห็นจิตในจิตเนืองๆเห็นธรรมในธรรมเนืองๆอย่างกายในกายเนืองๆก็เช่นเห็นกายหายใจออกบ่อยๆเห็นกายหายใจเข้าบ่อยๆเห็นกายยืนเดินนั่งนอนบ่อยๆเห็นกายเคลื่อนไหวบ่อยๆเห็นกายหยุดนิ่งบ่อยๆนะเห็นบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วสติจะเกิดหรือเห็นเวทนาบ่อยๆนะความสุขเกิดรู้ความทุกข์เกิดก็รู้อะไรนะแล้วสติมันจะเร็วขึ้นทีแรกสุขตั้งนานแล้วยังไม่รู้นะเพลินไปค่อยๆฝึกไปต่อไปพอมีความสุขผุดขึ้นนิดเดียวก็เห็นแล้วมีความทุกข์ผุดขึ้นนิดเดียวก็เห็นแล้วนะอันนี้สติเราว่องไวขึ้นหรืออย่างหลวงพ่อเจริญจิตตานุปัสสนาหลวงพ่อไม่ได้เริ่มจากกายและเวทนานะหลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อเข้ามาที่จิตเลยหลวงพ่อก็เห็นจิตมีโทสะเกิดขึ้นก็รู้โทสะดับไปก็รู้เนี่ยดูบ่อยๆต่อไปราคะเกิดก็รู้โมหะเกิดก็รู้นะสภาวะสังขารความปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้นที่จิตตั้งอยู่ที่จิตดับไปที่จิตก็เห็นโดยที่ไม่ได้เจตนาจะเห็นนะตรงนั้นเรียกว่าเราได้สติแล้วสติก็เลยเกิดจากการที่เราเห็นสภาวะเนืองๆคำว่าเนืองๆฟังให้ดีนะไม่ใช่ตลอดเวลานะเนืองๆว่าบ่อยๆถ้าเห็นตลอดเวลามันทำได้อย่างเดียวคือเพ่งนั่งจ้องไม่ให้คลาดสายตาไม่ใช่คำว่าเนืองๆนะเนืองๆเห็นบ่อยๆเห็นทีจนกระทั่งจิตมันจำสภาวะนั้นได้พอสภาวะนั้นเกิดขึ้นสติก็จะเกิดขึ้นนะนี่ต่อไปพออันหนึ่งจำได้แม่นแล้วต่อไปอันอื่นเกิดนะมันก็จะรู้ได้เร็วคล้ายๆกับเรื่องกสิณนะเบื้องต้นเราฝึกกสิณใน10 ข้อนะอันใดอันหนึ่งเอาที่เราถนัดพอเราได้อันหนึ่งแล้วได้ปฏิภาคนิมิตเป็นดวงสว่างแล้วคราวนี้ไม่ว่าจะไปฝึกกสิณชนิดไหนนะมันก็จะได้ปฏิภาคนิมิตเร็วนะมันยากอันแรกนะสติก็เหมือนกันยากอันแรกนั่นแหละนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ความเปลี่ยนแปลงของรูปธรรมนามธรรมอันนั้นเนืองๆมันเกิดขึ้นแล้วรู้เกิดขึ้นแล้วรู้ไปมันตั้งอยู่ก็รู้มันดับไปก็รู้อย่างหลวงพ่อดูจิตนะเรียกจิตตานุปัสสนาก็เห็นความปรุงดีปรุงชั่วผุดขึ้นมาทีแรกดูจากโทสะนั่นแหละแล้วต่อมามันก็กระจายความรอบรู้ออกไปเห็นความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนะก็เห็นเนืองๆเห็นโทสะเนืองๆนี่พวกเราไม่จำเป็นต้องมาเห็นโทสะเนืองๆแบบหลวงพ่อนะทางใครทางมันอย่างบางคนนะไม่ค่อยมีโทสะเขาทำบุญมาดีได้แต่สิ่งที่ชอบอกชอบใจตลอดเวลามีแต่ความสุขนะมีแต่ความเพลิดเพลินนะแล้วถ้าเพลินนะไปเรื่อยๆก็อยู่แค่นั้นแหละนะเพลินไปวันหนึ่งแต่ต่อมาก็ฉลาดขึ้นนะเห็น
ไอ้ความสุขนี่ก็ไม่ยั่งยืนนะเดี๋ยวก็สุขมากเดี๋ยวก็สุขน้อยเดี๋ยวสุขก็หายไปอะไรเงี้ยก็จะเห็นความสุขผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดแล้วก็ดับนะต่อไปพอความสุขเล็กๆผุดขึ้นมานะสติก็เกิดเองเลยนะเกิดอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกนะทำสติปัฏฐานอันใดอันหนึ่งนั่นแหละที่เราถนัดนะถนัดกายแยกย่อยก็เป็นหมวดย่อยๆอีกนะถนัดอานาปานสติก็ทำอานาปานสติด้วยความมีสติเรื่อยๆไปหายใจออกรู้สึกหายใจเข้ารู้สึกไปต่อไปพอขาดสตินะอย่างเห็นผู้หญิงมาจิตมีราคะเนี่ยลมหายใจมันจะแรงขึ้นเราเคยรู้การหายใจจนชินแล้วพอจังหวะการหายใจเปลี่ยนปุ๊บนะสติเกิดเองเลยเฮ้ยเมื่อกี้เผลอไปเมื่อกี้ขาดสตินะตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะถนัดดูเวทนาเรามีเวทนาตัวไหนมากก็เอาตัวนั้นเป็นหลักแล้วต่อไปก็รู้ทุกตัวหรือถนัดดูจิตตานุปัสสนาก็ใช้จิตตานุปัสสนาเริ่มต้นถ้าเรามีโทสะเยอะเราก็ใช้โทสะเป็นหลักนะมีราคะเยอะเราก็ใช้ราคะเป็นหลักเราเป็นคนฟุ้งซ่านเราก็ใช้ฟุ้งซ่านเป็นหลักนะเอาจิตฟุ้งซ่านเรารู้จิตฟุ้งซ่านเรารู้ทีแรกฟุ้งซ่านตั้งวันหนึ่งถึงจะรู้นะต่อมาชำนาญขึ้นนะฟุ้งซ่าน5 นาทีก็รู้ฟุ้งซ่าน1 นาทีก็รู้ฟุ้งซ่านขณะเดียวก็รู้ไหวปุ๊บเฮ้ยนี่มันฟุ้งแล้วนะความฟุ้งก็ขาดสะบั้นไปตรงที่เรามีสตินะพัฒนาสติที่เป็นสัมมาสติสัมมาสติเป็นสติที่ใช้ในการเจริญสติปัฏฐานนะสติที่เกิดจากการเจริญสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นเราทำสติปัฏฐานไปรู้รูปเนืองๆรู้กายเนืองๆรู้เวทนาเนืองๆรู้จิตเนืองๆนะไม่ใช่ตลอดเวลารู้บ่อยเท่าที่ดูได้อย่าเพ่งถ้ารู้ตลอดนะต้องเพ่งใช้ไม่ได้หรอกให้รู้เนืองๆรู้บ่อยๆแล้วต่อไปนะสติจะเกิดอัตโนมัติแล้วสิ่งที่แถมมานะก็คือสมาธิอัตโนมัติจะเกิดขึ้นเวลาเราเจริญสติปัฏฐานจนเราได้สติอัตโนมัติเรียกว่าสัมมาสติสัมมาสตินั้นนะเมื่อเราฝึกให้มากๆนะมันจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์เพราะอย่างเวลาจิตเราฟุ้งซ่านสมมติว่าจิตเราฟุ้งซ่านชอบหนีคิดเงี้ยเราทำสติปัฏฐานด้วยการรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านหรือจิตที่หนีคิดเรารู้หนีคิดเรารู้นะแต่ก็มีตัวช่วยเช่นเราอยู่กับพุทโธเงี้ยมันทิ้งพุทโธไปหนีคิดเรื่องอื่นเงี้ยเรารู้เรื่อยๆนะทันทีที่รู้ว่าจิตหนีคิดนะหรือทันทีที่รู้ว่าจิตโลภจิตโกรธจิตหลงทันทีที่รู้ว่าจิตสุขจิตทุกข์ทันทีที่รู้ว่าร่างกายหายใจออกหายใจเข้ารู้นะไม่ได้เพ่งรู้รูปยืนเดินนั่งนอนนะในขณะนั้นแหละสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่นะท่านจะสอนบอกให้เราคอยดูนะจิตหลงคิดเรารู้หลงคิดเรารู้ทำไมถ้ามันเน้นที่จิตหลงคิดเพราะจิตหลงคิดนั้นเกิดบ่อยที่สุดเลยนะจิตหลงคิดนั้นเกิดถี่ยิบในวันหนึ่งนับจำนวนไม่ถ้วนนะบางคนอารมณ์ดีแล้วบอกว่าไปดูจิตโกรธเลยจิตโกรธแล้วรู้วันหนึ่งยังไม่โกรธเลยอย่างเงี้ยนะมันไม่เก่งหรอกงั้นนะมันต้องดูของที่เกิดบ่อยๆนะอย่างจิตที่เกิดบ่อยๆนะสำหรับปุถุชนทั้งหลายคือจิตหลงแล้วหลงที่เกิดมากที่สุดคือหลงคิดหลงก็มีหลายหลงนะหลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายนะหลงไปเพ่งอารมณ์ทางใจแล้วก็หลงคิดทางใจนะหลงคิดน่ะเกิดบ่อยนั่งฟังหลวงพ่อนี้ยังหลงคิดไปเยอะเลยบางคนหนีไปอเมริกาแล้วนะเนี่ยใจหนีไปหนีมาถ้าจิตหลงคิดเรารู้จิตหลงคิดเรารู้นี่เราเจริญจิตตานุปัสสนาอยู่นะโดยดูจิตหลงคิดซึ่งเป็นจิตที่เกิดบ่อยที่สุดต่อไปพอจิตหลงคิดปุ๊บรู้ปั๊บจิตหลงคิดดับจิตตั้งมั่นเกิดเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่มีทั้งสติมีทั้งสมาธิที่ถูกต้อง
เพราะงั้นสัมมาสมาธิก็ไม่ได้เกิดจากการบังคับจิตให้สงบไม่ได้เกิดจากการน้อมจิตให้สงบนะไม่จำเป็นหรอกแต่ถ้าชำนาญจริงๆกำหนดปุ๊บก็สงบเลยนะแล้วก็ตั้งมั่นด้วยแต่ส่วนใหญ่ที่ไปนั่งสมาธิกันนะมันได้มิจฉาสมาธิสมาธิชนิดที่น้อมจิตให้เคลิ้มทำจิตให้เครียดทำจิตให้แข็งแข็งนะมีแต่คำว่าทำอย่างโน้นทำอย่างนี้นะไม่สามารถรู้จิตอย่างที่จิตเป็นหรอกอันนี้หลวงพ่อเคยไปเดินดูนะเห็นคนก็นั่งสมาธิอยู่เป็น100 คนนะดูปั๊บไม่มีใครมีสมาธินะมันมีแต่ไม่เผลอนั่งอยู่ก็เผลอคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ถ้าไม่เผลอก็เพ่งนะมีอยู่2 อย่างเองไม่เผลอก็เพ่งทั้งที่นั่งสมาธิอยู่เดินจงกรมอยู่นะเดินจงกรมก็เผลอกับเพ่งนะเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าใจหลักถ้าเข้าใจหลักนะจิตตั้งมั่นมีสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมเนืองๆไปนะสติเกิดทันทีที่สติที่แท้จริงเกิดสัมมาสมาธิก็จะเกิดอัตโนมัตินี่เป็นวิธีทำสัมมาสมาธิสำหรับคนที่เข้าฌานไม่เป็นยุคของเรานี้เป็นยุคสมาธิสั้นนะไม่ใช่ยุคของคนทรงฌานเมื่อ100 ปีก่อนนะสมัยหลวงปู่มั่นนะลูกศิษย์ลูกหาท่านยุคโน้นนะวิถีชีวิตมันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนพวกเราตอนนี้ท่านก็ทำไร่ทำนานะปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรกินเลี้ยงสัตว์ไว้กินไปตกปลานะไปหาของป่าไปอะไรเนี่ยไม่ต้องมีเรื่องคิดเยอะเวลาว่างๆอย่างไปนั่งตกปลาสมมตินะท่านคงไม่นิยมตกหรอกเพราะบารมีท่านเยอะท่านไม่อยากฆ่าสัตว์แต่บางท่านก็ทำนะจำเป็นต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยาระหว่างตกปลานะแทนที่จะนั่งลุ้นเมื่อไหร่ปลาจะมาท่านก็หายใจเข้าพูดหายใจออกโทไปก็ทำสมาธิได้หรือทำนาปีหนึ่งทำนาไม่กี่เดือนหรอกเวลาที่เหลือก็ว่างช่วงฤดูแล้งรอให้ฝนตกช่วงนั้นว่างหลายเดือนนะว่างๆคนทั่วไปก็ไปกัดปลาตีไก่นะไปเที่ยวเล่นกินเหล้าเมายาคนมีบุญบารมีท่านก็มาภาวนามีเวลาทำสมาธิเยอะงั้นไอ้เรื่องที่ท่านได้ฌานกันเป็นเรื่องปกติไม่ยากนักหรอกท่านมาบวชแล้วก็ออกธุดงค์นะมีป่ามีเขาทุกวันนี้นะเข้าไปในป่าก็ไม่ค่อยมีนะส่วนป่าที่มีมันก็ล้วนแต่เป็นเขตรักษาพันธุ์นะเป็นป่าแบบอนุรักษ์ป่าอย่างโน้นป่าอย่างนี้มีคนเฝ้านะก็มีคนเข้าไปเที่ยวจะเข้าไปในป่าหาความวิเวกเปล่าคนเต็มป่าเลยนะมันทำไม่ได้แล้วมันไม่มีที่ที่เหมาะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในยุคที่บ้านเมืองวุ่นวายงานการที่เราทำส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ต้องคิดเอาไม่มีเวลายาวๆหลายๆเดือนมานั่งสมาธิอย่างนั้นนะเราก็ใช้วิธีที่เราทำได้จริงนะคืออาศัยสติทำให้เกิดสมาธินะสัมมาสติเมื่อทำให้มากจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์เนี่ยคือหลักตัวนี้ไม่ใช่หลวงพ่อคิดเองนะอันนี้พระพุทธเจ้าสอนว่าสัมมาสตินั้นเมื่อเจริญให้มากเมื่อทำให้มากจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์เมื่อเราทำสัมมาสติก็คือทำสติปัฏฐานนั่นแหละนะอย่างหลวงพ่อก็หัดเริ่มต้นโดยการดูจิตนะจิตโกรธแล้วรู้เนี่ยสติเกิดพอโกรธปุ๊บรู้ปั๊บนะความโกรธดับนะจิตแล้วตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาแล้วนะแต่ตั้งสั้นๆมันเป็นคณิกาสมาธิแต่พอหลงอีกรู้อีกหรือโกรธอีกรู้อีกถี่ๆรู้ไปเรื่อยๆนะสมาธิมันก็ค่อยถี่ขึ้นแต่เดิมนานๆมีสมาธิเกิดขึ้นชั่วขณะพอเราฝึกสติถี่ยิบขึ้นมาสมาธิมันก็เกิดถี่ยิบขึ้นมาอาการที่สมาธิมันถี่ยิบขึ้นมานะมันก็อาการเดียว
กับจิตที่ผ่านฌานที่ถูกต้องมาฌานมีที่ถูกกับที่ผิดนะมันมีรายละเอียดเยอะแยะเลยส่วนใหญ่ที่ทำนั้นมันเป็นมิจฉาสมาธินะที่ถูกมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ลักษณะของจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องจากการทำฌานกับจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องจากการที่มีสติรู้สภาวะนะเหมือนกันนะเป็นตัวเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าถ้าผ่านฌานมานะจิตที่ทรงสมาธิตัวนั้นจะแข็งแรงจะเกิดได้ยาวเกิดซ้ำๆนะได้ยาวหลายวันแต่ถ้าใช้วิธีของเราเนี่ยมันเป็นพวกแบตคุณภาพต่ำสมาธิของเราก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็เสื่อมอีกเพราะเราเจริญสติปัฏฐานให้เนืองๆไว้นะแล้วทุกวันเวลามีเวลาเมื่อไหร่ไม่จำเป็นต้องก่อนนอนหรอกก่อนนอนบางทีก็หมดแรงแล้วฟุ้งซ่านทั้งวันมีเวลาตอนไหนนะเราก็พัฒนาสมาธิของเราตอนนั้นอย่างหลวงพ่อทำงานอยู่สภาความมั่นคงงานเครียดนะงานหนักงานเครียดยุ่งกับข้อมูลยุ่งกับคนมากมายยุ่งกับหน่วยข่าวยุ่งโน้นยุ่งนี้เยอะแยะไปหมดนะเวลาทำงานนะหัวหมุนติ้วเลยต้องคิดมากนะคอมพิวเตอร์ยุคนั้นก็ยังไม่มีข้อมูลนะต้องจำเอาเพื่อจะมาวิเคราะห์เรียงร้อยข้อมูลขึ้นมาให้เป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ยใช้กำลังนะใช้กำลังมากเพราะหัวหมุนติ้วเลยหลวงพ่อใช้วิธีเบรกนะพอมีจังหวะเช่นเราคิดงานตรงนี้เสร็จแล้วนะโอเคเบรกตัวเองนะสักชั่วโมงเบรกตัวเองเดินไปห้องน้ำตอนที่เดินลุกขึ้นมาเนี่ยนะรู้สึกร่างกายตรงนี้ดูจิตไม่ได้แล้วหัวหมุนติ้วเห็นร่างกายขยับนะเวลาจะลุกนะหลวงพ่อเห็นนะมันขยับมือก่อนนะทุกทีเลยเพราะมันเก้าอี้มันเป็นอาร์มแชร์อย่างนี้ขยับพอขยับมือแล้วตัวถึงจะลุกขึ้นมานะแล้วค่อยเดินเนี่ยเห็นร่างกายมันเคลื่อนมาลุกขึ้นมานะเห็นร่างกายมันเดินเห็นร่างกายมันไปยืนฉี่นะพอมันฉี่เสร็จนะสบายใจแล้วเพราะว่ามันรู้สึกกายมาช่วงหนึ่งจิตมันเริ่มมีกำลังแล้วมันก็เห็นจิตได้นะตอนเดินกลับมาเนี้ยกลับมาที่โต๊ะทำงานเนี้ยดูจิตกลับมาได้แล้วนะกินข้าวกลางวันเสร็จหลวงพ่อก็ไม่เมามอยเสียเวลานะกินข้าวกลางวันเสร็จหลวงพ่อก็ไปเดินไปวัดใกล้ๆที่ทำงานตอนนั้นทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาลมีวัดสองวัดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานนะคือวัดโสมนัสวิหารข้ามคลองพดุงมาอีกอันหนึ่งวัดเบญจมบพิตรนะตัดผ่านกพ.ไปนะสองวัดเนี้ยระยะทางพอดีกินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปที่วัดไปถึงวัดก็ไปไหว้พระไม่ได้เข้าโบสถ์เราไม่มีเวลาต้องยกมือไหว้หน้าโบสถ์แล้วก็กลับนะคนเขาถามว่าไปทำอะไรเดินทุกวันถ้าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเดินจงกรมนะมันว่าเราบ้านะเพราะในโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้าเราไม่บ้าด้วยมันว่าเราบ้าหลวงพ่อบอกหลวงพ่อเดินไปไหว้พระเขาก็แค่ขำๆนะถ้านี่ชอบไหว้พระนะจะเป็นตะเถรหรือไงถ้าบอกว่าเดินจงกรมแล้วก็เรื่องเยอะไม่พูดหรอกเนี่ยเดินไปเนี่ยนะมีเวลาว่าง20-30 นาทีนะเดินไปเดินกลับเนี่ยคือการฝึกเจริญสตินะถ้าสติถูกต้องสมาธิก็เกิดขึ้นนะตอนเย็นตอนค่ำมีเวลาแล้วก็ทำในรูปแบบนะก็ทำสมาธิที่ต่อเนื่องยาวนานมากกว่าตอนกลางวันนะเนี่ยค่อยๆฝึกมีเวลา5 นาที10 นาทีอย่าทิ้งเจริญสติเข้าไปเลยถ้าเจริญสติไม่ได้จริงๆท่องพุทโธพุทโธไปก็ยังดีกว่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่จิตที่คิดมากนะจะหมดกำลังนะจะไม่มีแรงหรอกงั้นกลางวันนะฟุ้งทั้งวันเลยทีแรกก็ฟุ้งเรื่องงาน
หมดจากเรื่องงานก็ฟุ้งเรื่องอื่นคุยกับเพื่อนคุยเรื่องโน้นแฟชั่นดาราละครเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยนะหรือจะไปเที่ยวไหนอะไรนะฟุ้งตกค่ำจะมานั่งสมาธิแล้วจะมาบ่นนั่งทีไรก็หลับทุกทีไม่หลับได้ไงกลางวันนะจิตมันเหนื่อยเต็มทีแล้วนะแต่อย่างหลวงพ่อนั่งไม่หลับอ่ะทำไมไม่หลับเพราะกลางวันนี้ชาร์จตัวเองเป็นระยะนะมีเวลา5 นาทีก็ชาร์จ10 นาทีก็ชาร์จนะเพราะฉะนั้นจิตมันถึงมีกำลังเยอะนะเอามาเจริญปัญญานะดูรูปดูนามแสดงไตรลักษณ์เห็นเองแหละไม่ได้คิดเอาหรอกนะเพราะฉะนั้นพวกเราไปทำเอานะพัฒนาสติสมาธิขึ้นมาเป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญานะสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่นเพราะเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมอันนั้นบ่อยๆเห็นเนืองๆนะแล้วถ้าเห็นถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะแถมมาด้วยมีสติมีสมาธิทำบ่อยๆจิตจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมาพอจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วมันถึงขั้นเดินปัญญาแล้วถ้าตั้งแล้วก็ตั้งอยู่งั้นแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนชาร์จแบตเต็มแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรนะไม่ได้เรื่องเสียเวลานี่พอจิตตั้งมั่นแล้วเดินปัญญาเบื้องต้นเห็นกายกับใจมันคนละอันเห็นสุขทุกข์กับจิตใจคนละอันเห็นกุศลอกุศลกับจิตใจก็คนละอันกันนะแล้วต่อไปก็เกิดวิปัสสนาปัญญาเห็นร่างกายมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเห็นเวทนาเห็นสังขารเห็นจิตนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาพอเห็นมากเข้านะถึงจุดหนึ่งมันก็ปล่อยวางนะปัญญามันก็เกิดเป็นขั้นไปขั้นสุดท้ายตะลุยลงมาที่จิตนะวัฏสงสารหมุนอยู่กลางจิตนี่แหละก็ถล่มลงที่จิตนี่แหละเกิดขึ้นที่จิตแล้วดับลงที่จิตนั่นแหละนะไปฝึกเอานะเบื้องต้นรักษาศีล 5ทุกวันทำในรูปแบบเวลาอยู่ว่างๆกลางวันเนี้ยมีสติไว้รู้สึกกายรู้สึกใจไปรู้บ่อยๆรู้เนืองๆนะแล้วดีเองวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะเมื่อเช้าหลวงพ่อออกไปก็เห็นทีมแม่ครัวเราคนหนึ่งโอ้จิตตั้งมั่นเด่นดวงสวยงามนะทีมงานที่ช่วยงานหลวงพ่อแต่ละคนนะจิตก็มีกำลังนะเห็นพัฒนาการพวกทีมไลฟ์ทีมอะไรก็ดูดีขึ้นนะทำไมพวกนี้ดีขึ้นใจเคล้าเคลียผูกพันนะอยู่กับกุศลใจมันผูกพันเคล้าเคลียอยู่กับกุศลใจก็ค่อยมีบุญบารมีมีกำลังเด่นดวงขึ้นมาไม่ใช่ไปเค้นมันให้เกิดเค้นไม่ได้จิตมีกำลังแล้วก็เดินปัญญาไปอินทรีย์เราแก่กล้าพร้อมก็เกิดมรรคเกิดผลมรรคผลขั้นแรกมันก็จะเห็นความจริงขันธ์ 5ไม่ใช่เรากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราไม่มีตัวเราในกายนี้ไม่มีตัวเราในจิตใจนี้ไม่มีตัวเราที่ไหนเลยอันนี้เป็นปัญญาขั้นต้นของพระโสดาบันต่อไปพอสติสมาธิปัญญามันแก่กล้ามากขึ้นได้ธรรมะขั้นที่สองกิเลสมันจะอ่อนตัวลงมันเบาบางเพราะสติมันเร็วสมาธิมันแรงปัญญามันแก่กล้ากิเลสไหวตัวขึ้นมาปุ๊บขาดสะบั้นไหวขาดสะบั้นนะกิเลสมันอ่อนแรงลงไปเหลือกิเลสไม่มากนี่เป็นปัญญาขั้นต้นนะก็ยังเห็นอยู่แต่ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราไม่มีเกิดอริยมรรคครั้งที่3นะมันจะรู้แจ้งแทงตลอดนะกายนี้นอกจากไม่ใช่เรามาตั้งแต่เห็นแต่แรกแล้วกายนี้ยังเป็นตัวทุกข์จิตก็ปล่อยวางกายเป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามีและขั้นสุดท้ายมาแตกหักลงที่จิตนะจิตปล่อยวางจิตเราเห็นว่าจิตไม่เที่ยงจิตเป็นทุกข์จิตเป็นอนัตตาจิตปล่อยวางจิตได้นะ
ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นแหละคือไม่มีอะไรให้ยึดถือเกาะเกี่ยวอีกต่อไปเราจะไปถึงจุดนี้ในวันหนึ่งข้างหน้านะตั้งใจไว้เบื้องต้นทำอะไรถือศีล 5ทำในรูปแบบเวลาที่เหลือเจริญสติในชีวิตประจำวันไว้ถ้าทำอย่างนี้ได้นะมรรคผลก็ไม่ไกลเกินไปส่งกันบ้านเบอร์ 1การภาวนาในช่วงหลังโดยภาพรวมสมาธิทั้ง2แบบดีขึ้นติดวิปัสสนูน้อยลงเจริญปัญญาได้มากขึ้นจิตเป็นกลางมากขึ้นขอคำแนะนำเพื่อพัฒนาต่อไปด้วยครับมันรีบไม่ได้หรอกนะค่อยๆทำไปแล้วมันก็ค่อยพัฒนาไปอยากได้เร็วยิ่งช้าสังเกตจิตใจของเราไว้ให้เยอะๆจิตขณะนี้ถึงฐานหรือเปล่าเบอร์ 1ใช้พยักหน้าใช้สายหน้าถึงไหมขณะนี้หรือมองไม่เห็นไม่ชัดไม่ถึงหรือว่าไม่ชัดตรงนี้เห็นไหมมันทั้งไม่ถึงแล้วทั้งไม่ชัดด้วยนะตรงนี้ดูออกไหมลืมการปฏิบัติไปก่อนลืมหลวงพ่อด้วยหายใจเข้าพูดหายใจออกโทสิลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่ต้องสังเกตมากนี่สังเกตเยอะไปสังเกตไหมจิตมันสายไปสายมาดูออกไหมนะไปฝึกอีกไม่ได้ฝึกให้มันไม่สายแต่จิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไปนะจิตยังไม่เข้าฐานนะมันยังไม่เข้ามามันอยู่นอกๆตรงนี้พอเห็นไหมจิตมันไม่เข้ามาอยู่ข้างนอกแต่อย่าไปดึงให้เข้านะถ้าดึงให้เข้าจะแน่นๆไม่ถูกอีกเลยงั้นสมาธิเราต้องถูกต้องหรือตั้งมั่นนะฝึกตอนนี้สมาธิยังไม่พอนะมันยังไม่ตั้งเข้ามาไม่กลับเข้ามาค่อยหายใจไปรู้สึกไปหายใจไปรู้สึกไปแล้วรู้ทันว่าจิตอยู่ข้างนอกอะไม่ต้องไปแก้แล้วหายใจไปรู้สึกไปเดี๋ยวมันกลับมาเองอะเบอร์ 2ฟัง YouTube หลวงพ่อลงมือปฏิบัติตามตั้งใจรักษาศีล 5รู้ทันสภาวะบ้างโทสะแรงฟุ้งซ่านระหว่างวันบริกรรมพุทโธสลับกับดูลมหายใจบางครั้งเห็นการเกิดดับของสภาวะภายในอกทุกข์สั้นลงเข้าใจว่าขันธ์แยกปัจจุบันขาดสมาธิเริ่มเดินปัญญาได้หรือยังคะตรงที่ขันธ์แยกนั่นนะมันเริ่มเดินปัญญาแล้วนะต่อไปมันก็แค่เห็นนะขันธ์แต่ละขันธ์นะมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เห็นเอาไม่ได้คิดเอาเบอร์ 2ทำมันได้ดีแล้วนะดีนะคนขี้โมโหภาวนาง่ายนะเพราะอารมณ์มันแรงดูง่ายตรงนี้หลงนะยิ้มหวานสังเกตไหมเรายิ้มหวานแต่ใจเรายังมีส่วนที่แน่นๆอยู่นะเนี่ยก็รู้อย่างนี้นะรู้ไปเลยไม่ต้องแก้หรอกรู้ทันไปให้แน่นๆเพราะเราเกิดจากเราตื่นเต้นเราก็ได้ไปบังคับนะเดี๋ยวไปอยู่คนเดียวมันก็ไม่เป็นอย่างเนี้ยไม่แน่นดีที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะไปทำต่อไปเบอร์ 3ปฏิบัติใช้หลักอานาปานสติเวลาคิดจิตจะดึงกลับมาที่กาย
แล้วแยกว่าสิ่งที่คิดเป็นกุศลหรืออกุศลเป็นสัญญาหรือสังขารระลึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราแต่จิตก็ยังไม่ปล่อยวางอุปสรรคในการปฏิบัติคือถีนมิทธะหนักไปทางง่วงบางครั้งรู้ว่าง่วงขณะปฏิบัติแต่ฝืนไม่อยู่ขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะถ้าง่วงก็เคลื่อนไหวไว้นะพระพุทธเจ้าสอนคาถาแก้ง่วงเอาไว้แล้วให้พระโมคคัลลานะคิดถึงสัญญาพิจารณาความรู้สาธยายมนนะย้อนหูถูตัวเนี่ยนะมองทิศเหนือทิศใต้อะไรเนี่ยกำหนดแสงสว่างอาโลกกสิณก็แก้ง่วงได้แล้วก็เดินจงกรมสุดท้ายคือนอนสีหสายญาติง่วงจริงๆก็นอนนะแล้วตอนนอนเป็นสมมติเรานั่งสมาธิอยู่แล้วจิตมันจะหลับเนี่ยไม่ต้องฝืนมันอยากหลับให้หลับไปแล้วพอมันพักพอแล้วมันรู้สึกขึ้นมาเรามีสติรู้เลยตั้งแต่จิตเคลื่อนขึ้นมานะไม่ต้องฝืนหรอกจิตมันเหนื่อยเกินไปจิตมันก็เลยอยากพักให้มันพักไปนะทำได้ดีนะแต่กำลังของจิตมันยังไม่พอนะเพราะอย่าไปฝืนมันต้องการพักให้มันพักนะถ้ามันไม่ได้พักอยู่กับอารมณ์กรรมฐานมันจะหลับก็ให้มันหลับแต่ทันทีที่มีสติรู้สึกจิตมันเคลื่อนขึ้นมาจากภวังค์รู้ไปเลยนะหรือรู้ตรงนี้ไม่ทันก็รู้สึกร่างกายเลยนะคือรู้จิตรู้กายต่อไปเลยจากตอนที่มันเคลื่อนขึ้นมาจากความหลับนะไม่ฝืนนะถ้าฝืนอย่างนี้อาการที่เป็นนะจิตมันพักไม่พอมันไม่ได้ฌานนะก็ไม่ได้พักแล้วเน้นเดินปัญญารวดไปนะจิตเหนื่อยเบอร์สี่เบอร์หนึ่งนะใช้ลิ้นปีปากเป็นเครื่องอยู่ก็ได้นะเราขยับปากเรารู้สึกเห็นไหมจิตมันสว่างขึ้นมาแล้วเอาปากเรานี่แหละแล้วเวลาออกนอกบ้านเราใส่แมสไว้นั่นแล้วก็ขยับปากไปถ้าไม่ได้ใส่แมสก็ไปทำกรรมฐานอย่างอื่นนะเขาทำอะไรรู้ไหมเบอร์หนึ่งนะยังทำกรรมฐาน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าออกนอกบ้านแล้วใส่แมสไปแล้วขยับมันไปทั้งวันนะขยับแล้วรู้สึกไหมจิตสบายขึ้นทันทีเลยเห็นไหมอย่าไปฝืนมันจิตมันชอบอันเนี้ยจิตมันชอบจะขยับปากนะให้มันขยับไปเพียงแต่ขยับให้คนอื่นเห็นแล้วมันน่าเกลียดเราใส่แมสไว้นะถึงเบอร์อะไรละเบอร์สี่เจริญสติเจริญปัญญาทำสมาธิดูร่างกายเป็นธาตุเป็นขันธ์กายและใจนี้ว่างเปล่าไม่มีตัวตนดูกายและจิตเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดทุกข์ขาดสติจิตส่งออกก็ทุกข์ชอบทางฤทธิ์จิตฟุ้งซ่านคิดเยอะชอบอะไรยากความคิดความเห็นมากศรัทธามากยังก้าวข้ามกามคุณห้าทิ้งกายไม่ได้ขอหลวงพ่อเมตตาสั่งสอนด้วยครับยังไม่ต้องทิ้งหรอกนะเมื่อก่อนมีน้องคนหนึ่งไปกราบหลวงปู่เทศกับหลวงพ่อไปบอกท่านว่ายังละกามไม่ได้จิตมันยังอาลัยอาวรณ์อยู่ท่านก็บอกว่ายังละไม่ได้ก็เพราะมันยังไม่เห็นทุกข์นะไม่เห็นโทษของกามเรายังไม่ต้องรีบละนะขั้นแรกเราละสักยทิฏฐิละความเห็นผิดว่าตัวเรามีอยู่จริงๆก่อนนะยังไม่กระโดดข้ามไปละกามหรอกนะสู้กับกิเลสที่เป็นคู่ชกของเราคู่ชกของเราตอนนี้คือความเห็นผิดว่าตัวเรามีอยู่จริงๆนะชกกับตัวนี้ก่อนเราดีมากๆเลยที่รู้ว่าเซลล์จัดดีตัวเนี้ยนะคอยรู้ทันมันไว้นะ
ตัวเนี้ยมันทำให้เราพัฒนายากมันจะดื้อนะมันจะดื้องั้นคอยรู้ทันนะเวลากิเลสเกิดรู้ทันเซลล์จัดรู้ทันใจมันจะอ่อนตัวลงแล้วมันรับธรรมะได้ง่ายขึ้นใจที่กระด้างถ้าเซลล์จัดเนี่ยใจจะกระด้างใจกระด้างรับธรรมะไม่ได้นะชอบฤทธิ์ก็ต้องเล่นทางกสิณนะได้กสิณตัวไหนบ้างยังทำให้หลวงพ่อดูสิก็ใช้ได้นะเอาพอละทำนานเดี๋ยวห่อไปนะมันจิตมันก็เดินไปอย่างเนี้ยอันเนี้ยชอบเนิ่นช้าแล้วช้าจริงๆเลยนะช้าไปอีกหลายพระพุทธเจ้าเลยนะนั่นรู้สึกไหมจิตขณะนี้มีความสุขรู้สึกไหมจิตขณะนี้รู้เนื้อรู้ตัวเห็นไหมเราทำกรรมฐานที่เราชอบนะแต่เราไม่ได้มุ่งถึงขนาดเตลิดเปิดเปิงไปทางอภิญญาเสียเวลาเห็นไหมทำสิ่งที่เราชอบนะว่าจิตมีความสุขมันก็สงบทันทีนะสมาธิมันก็เกิดทันทีแล้วนะถัดจากนี้เราก็เรียนรู้กายเรียนรู้ใจไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกหรือถ้าเห็นใจได้นะกิเลสตัวไหนผุดขึ้นมารู้ไปนะดีเบอร์ 5ในชีวิตประจำวันมีความสุขกับการภาวนามากขึ้นถ้าจงใจภาวนาจะมีแรงดันขึ้นมาที่กลางอกคอยรู้ทันภาวนาแบบโง่ๆได้มากขึ้นภาวนาแบบรู้มากได้น้อยลงจะคอยรู้ทันในรูปแบบเวลารู้สึกตัวจะมีความสุขโชยขึ้นมารู้ทันบ้างไม่ทันบ้างเข้ากับคนอื่นง่ายขึ้นรู้สึกจิตใจเป็นอิสระจากอะไรหลายอย่างที่ทำอยู่ถูกไหมคะถูกนะไปทำอีกทำถูกก็ทำไปอีกเบอร์ 6ในรูปแบบตื่นเช้ามาจะนั่งสมาธิประมาณ 15-50 นาทีระหว่างวันคอยดูจิตดูใจตัวเองไม่แน่ใจว่าตอนทำในรูปแบบวันไหนควรทำสมาธิแบบสมถะวันไหนควรทำสมาธิแบบตั้งมั่นขอหลวงพ่อเมตตาปัจจุบันที่ทำอยู่ถูกต้องหรือไม่ครับเบื้องต้นนะก็ทำสมาธิแบบสมถะก่อนนะแล้วถ้าจิตมันมีกำลังนะมันทำสมาธิแบบสงบพักหนึ่งมันก็ก้าวขึ้นไปทำสมาธิแบบตั้งมั่นเดินปัญญานะแต่ถ้าเบื้องต้นเอาอันไหนดีอันไหนดีฟุ้งซ่านนะเลยไม่ได้สมาธิสักอย่างหนึ่งเมื่อเริ่มต้นตอนสตาร์ทนะทำสมถะไปก่อนนะพอจิตมีกำลังแล้วเราค่อยสังเกตตรงเนี้ยมันยังประคับประคองจิตอยู่ดูออกไหมจิตขนาดนี้ไม่เป็นจิตธรรมดาเห็นไหมเราไปทำมันขึ้นมาอย่าไปทำมันนะเสียเวลาไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกนอกจากทำให้ตัวเองลำบากจิตที่ดีที่สุดคือจิตธรรมดาแต่ว่ารู้เนื้อรู้ตัวไว้ลงมาธรรมดาอย่างนี้นะยิ้มสิยิ้มหวานสังเกตไหมตรงที่เราปักเรายิ้มนะในนี้ยังมีตัวนิ่งๆแข็งๆอยู่ตัวหนึ่งนะอันนี้คือการติดสมถะติดสมาธิชนิดเพ่งไว้เวลาเราทำสมาธิอย่าไปนั่งเพ่งเอาถ้าเพ่งเอามันจะเกิดไอ้ตัวเนี้ยจะไปติดนิ่งๆอยู่ข้างในทุกอย่างเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้แต่เหลือตัวหนึ่งนิ่งอันนี้ไม่ดีนะเสียเวลามันไม่เดินปัญญาจริงหรอกนะต้องไม่เหลือไอ้ตัวที่นิ่งๆแข็งๆตัวนั้นเราก็สร้างขึ้นมาเองด้วยความจงใจด้วยความอยากที่จะปฏิบัติมันรู้เนื้อรู้ตัวธรรมดานะเราทำกรรมฐานไปจิตสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างไม่บังคับมัน
มีสติกำกับไปเรื่อยๆอย่างเราหายใจเข้าพุทออกโทสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่าง แต่มีสติอยู่นะจิตหนีเรารู้หนีเรารู้นะจิตไปเพ่งเรารู้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อสมาธิที่ดีมันจะเกิดมันจะไม่มีตัวค้างๆแข็งๆนี้ไอ้ตัวนี้ละขวางการเดินปัญญานะมันจะเห็นทุกอย่างไม่เที่ยงแต่มีตัวเราเที่ยงจิตในเที่ยงนะคลายออกอย่างนี้ค่อยๆรู้สึกไปรู้สึกธรรมดาธรรมดานะรู้สึกไปตอนทำในรูปแบบก็ทำไปแล้วนะจะหายใจเข้าพูดออกโทหรืออะไรก็ทำแต่ไม่ได้มุ่งไปที่ความสงบนะทำไปเพื่อฝึกสติหายใจไปจิตหนีไปก็รู้จิตถลำไปเพ่งก็รู้เนี่ยทำไปเพื่อฝึกสติพอสติเราถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะเกิดนะแต่ถ้าเราไม่ได้มุ่งฝึกสติเรามุ่งบังคับจิตนะจะได้มิจฉาสมาธิขึ้นมาเบอร์7ถือศีล5เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวแต่ทำได้ไม่บ่อยเวลาเห็นกิเลสตัวเองจะรู้สึกมาที่ลมหายใจและท่องพุทโธเห็นความคิดสลับไปมาเวลาโกรธคุมตัวเองไม่ค่อยได้หลังโกรธจบไปแล้วทุกทรมานใจเป็นอย่างมากคุมความโกรธอย่างไรดีครับคุมไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเห็นนะว่าพอโกรธไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือทุกข์นะเห็นบ่อยๆแต่ไปจิตมันไม่เอาหรอกมันเห็นทุกข์นะเห็นทุกข์เห็นโทษจิตมันก็ค่อยคลายออกเวลาเราโกรธคนอื่นนะแต่คนแรกที่ทุกข์แล้วคนสุดท้ายที่ทุกข์คือตัวเราเองนะมันทุกข์ไม่ต้องแก้นะยิ่งอยากแก้นะยิ่งโทสะแรงนะโกรธขึ้นมาก็รู้หายโกรธก็รู้นะถ้าโกรธแล้วทำผิดศีลเช่นไปด่าคนนะนั่นต้องรับวิบากนะได้รับวิบากแก้ไม่ได้อย่างเราโกรธแล้วเราด่าเขานะเขาก็เกลียดเราจิตใจเราเวลาเราอารมณ์ไม่ดีเราก็ว่าคนโน้นว่าคนนี้เคยตัวเนี่ยจิตจะว่าคนได้เร็วขึ้นอันนี้เป็นวิบากของเรานะที่เราสะสมเราจะเป็นคนไม่ดีนะเวลาอาศัยสตินะโกรธขึ้นมาเรารู้ไม่ทันไปละเมิดศีลเข้าแล้วจิตเศร้าหมองเราก็เห็นทุกข์เห็นโทษเนาะมีกิเลสแล้วไปกระทำกรรมไม่ดีก็มีวิบากที่เศร้าหมองแก้ไม่ได้นะวิบากต้องรับนะแล้วต่อไปจิตมันจะเข็ดขยาดโอ้โกรธทีไรก็ทุกทีเลยเห็นอย่างนี้นะมันก็เลิกโกรธเองแล้วจริงจังกับชีวิตเยอะเกินไปไม่ดีนะเหนื่อยนะเราจริงจังกับชีวิตมากเราเองก็เหนื่อยนะคนรอบๆเราก็เหนื่อยด้วยนะอีซี่นะอีซี่ไว้นะเนี่ยจิตอย่างนี้มันถึงจะดีนะแล้วคนรอบตัวเราก็เอาเบอร์8เบอร์7เห็นไหมจิตมันมีความสุขขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยง่ายๆอย่างเงี้ยดูไปยิ่งไปเค้นมันนะยิ่งเครียดเอาเบอร์8ว่ามาเบอร์8นั่งสมาธิใช้อานาปานสติสมาธิลงลึกไม่เห็นจิตที่ไหลไปแช่ในความว่างจึงติดอารมณ์ละเอียดก็เลยหยุดนั่งมาเดินจงกรมและเคลื่อนไหวกายมากๆเดินรู้สึกตัวดูร่างกายที่เดินไม่ใช่ตัวเราดูจิตหลงแล้วรู้ตอนนี้กำลังความรู้สึกตัวน้อยสมาธิน้อยฟุ้งซ่านมากโทสะมากขอวิธีภาวนาเพื่อเพิ่มความรู้สึกตัวครับก็ทำสมาธิไปแหละจิตจะรวมก็ให้มันรวมไปนะแต่ถ้ารวมลงไปแล้วเราต้องมีสติกำกับไว้ตลอดไม่รวมเราเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวแค่นั้นแหละนะถ้า
ถ้ารวมแล้วเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวนะมันจะเก็บกดพอขึ้นมาจากสมาธิเนี่ยจะอาละวาดเลยอารมณ์จะรุนแรงมันคล้ายๆเราไปนอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อนานเกินไปนะถ้ามีสติกำกับเนี่ยนะจิตรวมลงไปนะไม่ขาดสตินะให้มันอยากพักอยู่นานเท่าไหร่ก็ให้มันพักไปตอนที่มันขึ้นมาเนี่ยถ้าจิตมันยังนิ่งๆอยู่ดูกายพิจารณาร่างกายลงไปนะแต่ถ้าจิตมันถอนออกมาแล้วจิตมันเคลื่อนไหวแล้วเราเห็นดูจิตไปเลยนะให้มันลงแต่ว่ามีสติกำกับไม่ได้ลงไปแล้วไปหลับในอยู่เคลิ้มๆหรือเก็บกดอยู่ข้างในนะลงไปได้นะไม่ได้เสียแล้วลงไปแล้วมีสติกำกับนั่นนะถึงเราได้ฌานนะก็เป็นฌานที่ดีเป็นสัมมาสมาธินะแต่ถ้าขาดสติมันจะเป็นมิจฉาสมาธินะงั้นถ้ามีสติอยู่ก็ใช้ได้หมดละแล้วพอจิตมันถอนขึ้นมาถ้ามันเห็นจิตทำงานได้ดูจิตไปเลยแต่ถ้าถอนขึ้นมาแล้วจิตมันเฉยๆนิ่งๆนะดูกายพิจารณากายลงไปเลยนะจำได้ไหมที่หลวงพ่อบอกอันเนี้ยนะเดี๋ยวไปรีรันฟังตรงนี้นะจะได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะรู้สึกไหมตอนที่เริ่มฟังหลวงพ่อนะสงบตอนที่หลวงพ่อบอกว่าเลิกแล้วเนี่ยฟุ้งซ่านรู้สึกไหมส่วนใหญ่นะเตรียมแล้วนะเตรียมจะไปยุ่งกับโลกเพราะฉะนั้นพยายามหลอมรวมการปฏิบัติเข้ากับชีวิตจริงให้ได้นะจะทำอะไรจะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดอะไรมีสตินะตาเห็นรูปจิตใจเราเป็นยังไงมีสติรู้ทันหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดอะไรอย่างนี้จิตใจของเราเป็นยังไงมีสติรู้ทันนะฝึกให้ได้ในชีวิตประจำวันพยายามหลอมรวมการปฏิบัติเข้ากับชีวิตประจำวันให้ได้ถ้าเก่งเฉพาะในห้องกรรมฐานนะยังสู้กิเลสไม่ไหวหรอกนะงั้นต้องฝึกนะต้องฝึกวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังเท่านี้นะเชิญกลับบ้านเชิญกลับบ้านนะ